ต่อเนื่องกันที่กัมพูชานะครับที่มีการบริโภคเนื้อนำเข้าจากต่างประเทศเมื่อปีที่แล้วมูลค่าสูงถึง$100 ล้านสหรัฐทำให้ช่องว่างระหว่างเนื้อนำเข้ากับเนื้อที่ผลิตเองภายในประเทศนะครับมีระยะห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆครับกระทรวงเกษตรกัมพูชาบอกว่าจากเนื้อ 280,000 ตันที่มีการบริโภคภายในประเทศเมื่อปีที่แล้วส่วนใหญ่เป็นเนื้อจากต่างประเทศและถ้าประเทศสามารถผลิตเนื้อเพื่อสนองตอบความต้องการได้ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจในท้องถิ่นจำนวนมากครับทางกระทรวงบอกด้วยนะครับว่าปีที่แล้วประเทศมีผลผลิตเป็นกระบือจำนวน 520,000 ตัวหรือลดลง 6% เมื่อเทียบกับปี 2558ส่วนของวัวผลิตได้ 2,900,000 ตัวลดลง 3% และสุกรจำนวน 2,400,000 ตัวเพิ่มขึ้น 2.9% ครับแม้ว่าจะผลิตปศุสัตว์ไม่เพียงพอกับความต้องการเนื้อสัตว์ภายในประเทศแต่กลับมีสัตว์ถูกเชือดแค่ 1,300,000 ตัวเท่านั้นเมื่อปีที่แล้วเพราะมีการนำเข้าเนื้อสัตว์จากต่างประเทศเพื่อดึงให้ราคาเนื้อสัตว์ในประเทศที่แพงลดต่ำลงนะครับขณะที่ทางการกระทรวงตั้งเป้าเพิ่มผลผลิตในประเทศเป็น 290,000 ตันในปีหน้าและ 300,000 ตันในปี 2563 เพื่อลดช่องว่างระหว่างเนื้อสัตว์ในประเทศกับนำเข้าที่คาดว่าจะห่างกันมากขึ้นให้แคบลงนะครับโดยกระทรวงกำลังเร่งมองหาจุดอ่อนของอุตสาหกรรมนี้เพื่อหาทางตอบสนองความต้องการของเกษตรกรและเพื่อชะลอการนำเข้าลงหากเป็นไปได้